สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ ในบทก่อนหน้านี้นะครับ เราสามารถสั่งให้ไบต์ทำตามคำสั่งที่เราต้องการได้โดยการใช้ Command หรือว่าคำสั่งนะครับ แต่เราจะพบว่าในการสั่งให้ไบต์ทำงานในปริมาณมากๆนะครับ การใช้ Command เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับสำหรับในบทนี้นะครับเราก็จะมีวิธีทำการสั่งให้ไบต์ทำงานที่ง่ายขึ้นนะครับโดยการใช้ฟังก์ชันนั่นเองนะครับฟังก์ชันก็หมายถึงการรวมคอมมานด์หรือคำสั่งต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนะครับในทุกๆวันนะครับเราก็จะมีการทำงานต่างๆโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับโดยเราไม่ได้คิดว่าเรากำลังทำงานพวกนั้นอยู่นะครับแม้แต่การทำงานง่ายๆเช่นการผูกเชือกรองเท้านะครับมันก็เป็นไปตามอัตโนมัตินะครับเราแค่เรียนรู้ลำดับการทำงานในแต่ละขั้นตอนนะครับในการผูกเชือกรองเท้าของเรานะครับเราก็จะมีการทำห่วงสอดเชือกรองเท้าแล้วก็ดึงนะครับในการเขียนโปรแกรมก็เช่นกันนะครับฟังก์ชันจะให้เราตั้งชื่อของชุดคำสั่งที่เราสามารถเรียกใช้งานได้เมื่อเราต้องการนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับเรามีการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาตั้งชื่อฟังก์ชันว่า tie my shoe นะครับในการกำหนดฟังก์ชันเราจะใช้คำว่าฟังนะครับ func ฟังนะครับในการสร้างฟังก์ชันและตามด้วยชื่อฟังก์ชันนะครับอย่างตัวอย่างนี้ก็คือชื่อฟังก์ชัน tie my shoe หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยวงเล็บเครื่องหมายวงเล็บเปิดแล้วก็ปิดนะครับเวลาที่เราจะให้ฟังก์ชันของเราทำงานนะครับเราก็จะนำคำสั่งของเราเนี่ยใส่ไว้ภายในวงเล็บปีกกานะครับหลังจากชื่อฟังก์ชันเราก็จะมีวงเล็บปีกกาเปิดและวงเล็บปีกกาปิดนะครับซึ่งภายในวงเล็บปีกกาเปิดและปิดเนี่ยก็จะเป็นคอมมานด์หรือคำสั่งที่เราต้องการให้ฟังก์ชันนี้ทำงานนะครับหลังจากที่เราทำการกำหนดฟังก์ชันหรือว่าสร้างฟังก์ชันขึ้นมาแล้วนะครับการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับเราก็จะเรียกใช้โดยการพิมพ์ชื่อฟังก์ชันนั่นก็คือฟังก์ชัน tie my shoe นะครับแล้วตามด้วยวงเล็บเปิดปิดนะครับเราลองมาดูนะครับว่าเราจะทำการสร้างฟังก์ชันได้ยังไงนะครับเราก็ทำการคลิกที่ปุ่ม start coding ได้เลยครับสำหรับหัวข้อ composing a new behavior นะครับเป้าหมายของหัวข้อนี้ก็คือการใช้คำสั่งที่มีให้อยู่แล้วในการสร้างคำสั่งเลี้ยวขวานะครับเราจะสังเกตว่าในคำสั่งที่เขาให้มานะครับจะไม่มีคำสั่งเลี้ยวขวานะครับจะมีแค่เก็บอัญมณีเคลื่อนที่ไปข้างหน้าสลับสวิตช์แล้วก็คำสั่งเลี้ยวซ้ายนะครับดังนั้นหากเราต้องการใช้คำสั่งเลี้ยวขวาเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับบางครั้งในการเขียนโค้ดนะครับเราสามารถที่จะนำคำสั่งมารวบรวมเข้าไว้ด้วยกันเพื่อจะทำให้เกิดคำสั่งใหม่ขึ้นมานะครับกระบวนการนี้เราเรียกว่าองค์ประกอบหรือว่า composition นั่นเองนะครับเราลองมาดูว่าเราจะทำการสร้างคำสั่งใหม่ขึ้นมาได้ยังไงนะครับเรามาดูวิธีการสั่งให้ไบต์ไปเก็บอัญมณีนะครับเราจะพบว่าไบต์จะอยู่ที่จุดเริ่มต้นก็คือจุดที่มีเครื่องหมายลูกศรไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับจากนั้นไบต์จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า3ช่องจากนั้นไบต์จะทำการเลี้ยวขวานะครับแต่เราจะพบว่าคำสั่งที่เขาให้มาไม่มีคำสั่งเลี้ยวขวานะครับมีแต่คำสั่งเลี้ยวซ้ายดังนั้นเราจะประยุกต์ใช้คำสั่งเลี้ยวซ้ายในการเลี้ยวขวานะครับนั่นก็คือเมื่อไบต์หันหน้ามาทางนี้นะครับเราสั่งให้ไบต์เลี้ยวซ้ายไบต์ก็จะเลี้ยวโดยการหันหน้ามาทางนี้
จากนั้นเราจะสั่งให้ไบต์เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งไบต์ก็จะหันหน้ากลับมาทางนี้แล้วพอเราสั่งให้ไบต์เลี้ยวซ้ายครั้งที่3ไบต์ก็จะหันหน้ามาทางนี้ซึ่งเท่ากับเลี้ยวขวานั่นเองนะครับจากนั้นเราจะให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า3ช่องนะครับจากนั้นก็ทำการเก็บอัญมณีนะครับเรามาดูว่าเราจะเขียนคำสั่งได้ยังไงนะครับเราก็จะเริ่มจากให้ไบต์เคลื่อนที่ไปข้างหน้า3ช่องโดยการใช้คำสั่ง move forward นะครับจากนั้นเราจะให้ไบต์ทำการเลี้ยวขวาโดยการสั่งให้ไบต์เลี้ยวซ้าย3ครั้งนะครับจากนั้นเราจะสั่งให้ไบต์เดินไปข้างหน้า3ช่องนะครับโดยการใช้คำสั่ง move forward สุดท้ายเราจะสั่งให้ไบต์ทำการเก็บอัญมณีโดยการใช้คำสั่ง collect gem เราจะพบว่าเราสามารถใช้ความรู้ที่เราได้เรียนมาในหัวข้อก่อนหน้านี้ก็คือ command ในการแก้ปัญหานี้ได้นะครับแต่เราจะพบว่าเมื่อเราใช้ command เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะทำการเขียนคำสั่งมากขึ้นนะครับและเราจะพบคำสั่งที่มันมีการซ้ำซ้อนกันนะครับอย่างเช่น move forward เราจะพบว่าเราต้องมีการสั่ง move forward 3 ครั้งนะครับและก็ต้องสั่ง2 รอบด้วยกันนะครับ move forward 3 ครั้ง2 รอบหรือการเลี้ยวซ้ายนะครับเราต้องสั่งเลี้ยวซ้ายถึง3 รอบนะครับหรือในกรณีนี้ก็คือเราต้องการสร้างคำสั่งใหม่ขึ้นมาก็คือคำสั่งเลี้ยวขวานะครับสร้างมาจากคำสั่งเลี้ยวซ้ายจากตัวอย่างนี้นะครับเราสามารถแก้ปัญหาโดยการนำฟังก์ชันมาใช้เพื่อแก้ปัญหานี้ได้นะครับเรามาดูว่าเราจะใช้ฟังก์ชันในการแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะครับวิธีการก็คือเราจะนำคำสั่งที่ซ้ำกันนะครับมาสร้างเป็นฟังก์ชันนะครับเราจะเริ่มจากการสร้างฟังก์ชันเลี้ยวขวานะครับวิธีการสร้างฟังก์ชันนะครับเราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่าฟังนะครับ func เว้นวรรคตามด้วยชื่อฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับเราจะให้ชื่อว่าฟังก์ชันเลี้ยวขวานะครับก็คือ turn right นะครับตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดนะครับจากนั้นเราจะเพิ่มคำสั่งเข้าไปในฟังก์ชันโดยการใช้วงเล็บปีกกาเปิดนะครับแล้วก็ใส่คำสั่งที่เราต้องการเข้าไปนะครับในที่นี้เราจะใส่คำสั่งเลี้ยวซ้าย3 ครั้งนะครับเราก็จะได้ฟังก์ชันเลี้ยวขวานะครับจากนั้นเราจะลองสร้างอีกสัก1ฟังก์ชันนะครับตั้งชื่อว่าฟังก์ชันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า3 ช่องนะครับเราก็จะตั้งชื่อฟังก์ชันว่า move 3แล้วกันนะครับจากนั้นวงเล็บปีกกาเปิดปิดนะครับแล้วเราก็เอาคำสั่งนี้เข้าไปไว้ด้านในอย่างนี้นะครับเมื่อเราได้2ฟังก์ชันแล้วนะครับเราก็จะพบว่าจากคำสั่งที่เราเขียนมาทั้งหมดนี้เนี่ยเมื่อเรานำฟังก์ชันเข้ามาใช้นะครับหน้าตาของคำสั่งเราจะเป็นยังไงนะครับเราจะพบว่าการเคลื่อนที่ติดต่อกัน3 ครั้งหรือว่าเดินหน้า3 ช่องเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่ทำงานลักษณะนี้ชื่อว่า move 3นะครับดังนั้นเราสามารถที่จะลบ
คำสั่งนี้ออกไปได้ และแทนที่คำสั่งนี้ด้วยฟังก์ชัน move 3นะครับจากนั้นเราก็จะพบว่าการสั่งให้เลี้ยวซ้าย3ครั้งเนี่ยเรานำไปสร้างฟังก์ชันแล้วชื่อฟังก์ชันเลี้ยวขวานะครับเราก็สามารถแทนเลี้ยวซ้าย3ครั้งด้วยฟังก์ชันเลี้ยวขวาวิธีการเรียกใช้ฟังก์ชันก็คือพิมพ์ชื่อฟังก์ชันตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บเปิดปิดนะครับจากนั้นเราก็ลบตรงนี้ไปแล้วเราก็จะพบว่าตรงนี้นะครับมีคำสั่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้า3ครั้งเหมือนกันซึ่งเราได้นำมาสร้างเป็นฟังก์ชันแล้วก็คือฟังก์ชัน move 3นะครับตรงนี้เราก็ใช้อย่างนี้แทนนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเรานำฟังก์ชันเข้ามาใช้ในโปรแกรมของเรานะครับโค้ดของเราก็จะสั้นลงนะครับโค้ดของเราก็จะสั้นลงและข้อดีของฟังก์ชันก็คือเราสามารถนำฟังก์ชันไปใช้ซ้ำได้นะครับจากตัวอย่างก็คือเราสามารถนำโค้ดฟังก์ชัน move 3เนี่ยมาใช้ตรงจุดนี้ได้1ครั้งตรงจุดนี้ได้2ครั้งนะครับโดยเราไม่ต้องพิมพ์คำว่า move forward 6 บรรทัดนะครับโค้ดก็จะลดลงมาเหลือแค่2บรรทัดนะครับดังนั้นถ้าเรามีการนำคำสั่งซ้ำกันไปใช้มากๆนะครับมันก็จะทำให้โค้ดเราลดจำนวนบรรทัดลงนั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ Composing a new behavior การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ